อย่างที่รู้กันดีว่าการขี่จักรยานนั้นดีต่อสิ่งแวดล้อมแต่รู้หรือไม่ว่าเจ้าพาหนะสองล้อคู่ใจนี้ยังเป็นเครื่องมือสำคัญต่อการลดโลกร้อนด้วย Bike Carbon Offset คือกิจกรรมเก็บบันทึกข้อมูลของการเดินทางด้วยจักรยานเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกโดยอาศัยหลักการ Carbon Offset นั่นคือการใช้จักรยานในการเดินทางเพื่อหลีกเลี่ยงการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากการใช้พาหนะที่ยังเติมน้ำมันหรือเชื้อเพลิงฟอสซิลอื่นๆในการเก็บข้อมูลครั้งแรกเราได้ระดมอาสาสมัครในการช่วยเก็บข้อมูลการปั่นให้กับโครงการจำนวน200คนซึ่งประกอบไปด้วยบุคคลหลากหลายสถานะและอาชีพตั้งแต่นักเรียนนักศึกษาพนักงานหน่วยงานรัฐพนักงานบริษัทเอกชนผู้ประกอบธุรกิจส่วนตัวพนักงานรักษาความปลอดภัยแม่บ้านโดยเราได้ทำการแบ่งอาสาสมัครออกเป็น2กลุ่มคือ 1. กลุ่มผู้ใช้จักรยานเพื่อการเดินทางในชีวิตประจำวันแทนการใช้พาหนะประเภทต่างๆ 2. กลุ่มผู้ใช้จักรยานเพื่อกิจกรรมนันทนาการการท่องเที่ยวและการออกกำลังกายอาสาสมัครแต่ละคนจะเดินทางโดยติดเครื่องวัดระยะทางไปด้วยเมื่อเดินทางเสร็จสิ้นแต่ละครั้งก็จะต้องมากรอกข้อมูลการเดินทางของตนลงในเว็บไซต์ www.bikecarbonOffset.com แล้วเลือกกลุ่มการใช้งานที่ตนเป็นหลังจากนั้นก็กรอกข้อมูลตามแบบฟอร์มของเว็บไซต์ซึ่งเราจะเอาข้อมูลที่กรอกมาคำนวณปริมาณคาร์บอนตามหลักมาตรฐานสากล IPCC หรือคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศกลุ่มนักปั่นที่ใช้จักรยานเพื่อการเดินทางแทนการใช้พาหนะประเภทต่างๆเช่นปั่นจักรยานไปทำงานแทนรถส่วนตัวปั่นจักรยานไปร้านอาหารแทนการใช้ BTS หรือปั่นจักรยานไปซื้อของหน้าปากซอยแทนการนั่งวินมอเตอร์ไซค์เราจะนำระยะทางในการปั่นมาคำนวณว่าสามารถหลีกเลี่ยงปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไปได้เท่าไหร่ซึ่งแต่ละพาหนะก็จะมีปริมาณในการปล่อยคาร์บอนที่แตกต่างกันไปตามชนิดของเชื้อเพลิงที่ใช้สำหรับการเดินทางในกลุ่มนี้จะถือเป็นการลดการปล่อยคาร์บอนโดยตรงกลุ่มนักปั่นที่ใช้จักรยานเพื่อกิจกรรมนันทนาการและการออกกำลังกายเช่นปั่นจักรยานร่วมโครงการ Car Free Day ปั่นจักรยานออกกำลังกายในสวนสาธารณะปั่นจักรยานท่องเที่ยวบนเส้นทางจักรยานปั่นจักรยานแข่งขันเราจะนำระยะทางที่ปั่นมาคำนวณโดยเปรียบเทียบกับรถยนต์ส่วนบุคคล4ที่นั่งที่มีแก๊สโซฮอล E10 เป็นเชื้อเพลิงซึ่งค่าคาร์บอนที่ได้ในกลุ่มนี้ถือเป็นการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนโดยอ้อมการเก็บข้อมูล8เดือนจากกลุ่มผู้เข้าร่วมพบว่าการปั่นเพื่อการเดินทางในกลุ่มที่1ที่ระยะ1กิโลเมตรสามารถหลีกเลี่ยงการปล่อยก๊าซ 0.08 กิโลกรัมคาร์บอนโดยกลุ่มอาสาสมัครปั่นเป็นระยะทางเฉลี่ย 375.26 กิโลเมตรต่อวันย่อมหมายถึงว่าเราสามารถหลีกเลี่ยงการปล่อยก๊าซคาร์บอนเฉลี่ยได้ถึง 31.40 กิโลกรัมคาร์บอนการปั่นเพื่อการท่องเที่ยวออกกำลังกายในกลุ่มที่2ด้วยระยะทาง1กิโลเมตรสามารถหลีกเลี่ยงการปล่อยก๊าซ 0.05 กิโลกรัมคาร์บอนโดยกลุ่มอาสาสมัครปั่นเป็นระยะทางเฉลี่ย 248.58 กิโลเมตรต่อวันย่อมหมายถึงว่าเราสามารถหลีกเลี่ยงการปล่อยก๊าซคาร์บอนเฉลี่ยได้ถึง 12.98 กิโลกรัมคาร์บอนซึ่งจากข้อมูลเหล่านี้จะถูกนำมาเป็นฐานข้อมูลการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากกิจกรรมการเดินทางด้วยจักรยานซึ่งเป็นภารกิจที่ประเทศไทยจะต้องดำเนินกิจกรรมลดการปล่อยก๊าซร่วมกับนานาชาติภายหลังปีค.ศ. 2020 ทั้งนี้หน่วยงานภาครัฐและเอกชนสามารถใช้ประโยชน์ฐานข้อมูลนี้เพื่อการกำหนดนโยบายส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดการใช้จักรยานมากขึ้นโดยสามารถนำไปใช้เป็นฐานคิดในการลดหย่อนภาษีแก่หน่วยงานหรือองค์กร
ที่สนับสนุนเรื่องจักรยานหรือนักปั่นจักรยานเพื่อการเดินทางเอง อย่างไรก็ตามการปั่นจักรยานยังเป็นเรื่องจำเป็นที่ต้องได้รับการส่งเสริมเป็นรูปธรรมด้านอื่นๆ เช่น โครงสร้างพื้นฐานที่เหมาะสมกับนักปั่นทั้งในเรื่องความปลอดภัยความสะดวกและเชื่อมต่อกับระบบขนส่งมวลชนต่างๆซึ่งเรานั้นสามารถเป็นฟันเฟืองที่ช่วยในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ได้ด้วยการออกมาปั่นและกรอกข้อมูลผ่านทางเว็บไซต์ของโครงการเพื่อลดโลกร้อนและทำให้กรุงเทพกลายเป็นเมืองจักรยานด้วยกันร่วมกันกรอกข้อมูลเพื่อจัดทำฐานข้อมูลการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการเดินทางด้วยจักรยานได้ที่ www.bikecarbonOffset.com